สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารอาริยาเกะนะคะโรงแรมลืมเมริเดียนภูเก็ตค่ะกับเชฟโอมครับผมเชฟโอมครับสิทธยาสุขทวีห้องอาหารอาริยาเกะโรงแรมเมริเดียนภูเก็ตเมื่อกี้นะคะเชฟโอมได้ทำเทปัญญากิโชว์ให้เรานะคะมี3เมนูด้วยกันครับผมก็จานแรกนะครับจะเป็นไทเกอร์พอนะครับของทะเลอันดามันของภาคใต้ของเรานะครับเสิร์ฟพร้อมกับผักหัวจานแล้วก็เลมอนนะครับที่สามารถทานพร้อมกับกุ้งคือการบีบโรยที่กุ้งครับผมจะช่วยชูรสชาติของกุ้งเพิ่มขึ้นครับผมจานที่2นะครับจะเป็นบีฟอันกัสเทนเดอร์ลอยนะครับจากออสเตรเลียนะครับผมตัวนี้ก็จะทานพร้อมกับกระเทียมเจียวสูตรพิเศษของอาริยาเกะเรานะครับผมต่อไปก็จะเป็นข้าวผัดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวซิกเนเจอร์ข้าวผัดของอาริยาเกะเรานะครับก็คือจะใช้กับกระเทียมเจียวสูตรของอาริยาเกะของเราครับผมงั้นเดี๋ยวเราลองมาชิมกันก่อนดีกว่าค่ะได้ครับอันนี้ต้องบีบมะนาวก่อนใช่ครับบีบมะนาวครับได้ไหมหรือว่าต้องบีบเยอะๆได้แล้วครับเดี๋ยวเปรี้ยวทานกับซอสนี้ใช่ครับซีฟู้ดจะเป็นซอสตัวแรกนี่เลยครับมิโซะครับซอสตัวแรกของเราจะเป็นมิโซะซอสนะครับไว้ทานกับซีฟู้ดนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นกาลิกออเนียนครับผมไว้ทานกับเนื้อครับส่วนตัวนี้จะเป็นซีซามิซอสนะครับผมจะไว้ทานกับผักนะครับผมรสชาติเป็นยังไงบ้างครับกุ้งสดเนี่ยดึงเลยลองชิมผักดูเนาะผักนี้จิ้มอันไหนจิ้มตัวนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นซอสสำหรับผักนะครับจะเป็นมายองเนสปั่นกับงานะครับตัวนี้จะอร่อยผักที่นี่ของเราจะใช้เป็นผักซุปเปอร์ฟู้ดนะครับผมที่มีสารต้านอนุมูลอิสระครับต่อไปเรามาลองเนื้อผัดกันนะคะคิดเนื้อมาก่อนนะคะใช่ครับแล้วก็เอาซอสผัดใส่รสชาติเป็นยังไงบ้างครับอร่อยไม่เหนียวค่ะข้าวผัดตัวซิกเนเจอร์เลยครับผมข้าวผัดตัวซิกเนเจอร์ของร้านอร่อยค่ะจะมีกลิ่นหอมของกระเทียมแล้วก็เนยขึ้นมานะครับผมเวลาเราทานมีกระเทียมข้าวไข่แล้วก็เนยครับเนยทางเชฟโอมนอกจากเทปันแล้วเนี่ยทางร้านยังมีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะก็ห้องอาหารอาริยาเกะเราไม่ได้มีเฉพาะเทปันยากิอย่างเดียวนะครับเราก็จะมีชูชิบาร์นะครับผมที่มีทั้งโรมากิแล้วก็ซาซิมิสดครับผมแล้วก็ยังมีส่วนเครื่องดื่มก็จะเป็นสาเกนะครับแล้วก็จะมีไวน์เป็นเฮาส์ไวน์ของที่เรลเมริเดียนของเรานะครับผมสำหรับใครที่อยากมาทานอาหารที่ร้านอาริยาเกะนะคะสามารถโทรมาได้เลยค่ะทางห้องอาหารอาริยาเกะของเรายินดีต้อนรับทุกท่านครับผมขอบคุณครับ